สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องรับในชาแนลนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาแก้อาการชักโครกน้ำรั่วนะครับเห็นไหมเราจะเห็นเนี่ยน้ำจะไหลมาตลอดเวลานะครับถ้าเราดูตัวน้ำจะเห็นว่ากระเพื่อมตลอดเวลานะครับอันนี้คือน้ำเต็มนะดูนี่ที่หม้อพักนะครับหม้อพักคือเต็มนิ่งสนิทหมดแล้วนะครับและไม่ล้นนะลูกลอยไม่ล้นนะครับเพราะถ้าลูกลอยรั่วลูกลอยล้นนะครับมันจะล้นเข้ามาตรงนี้แล้วก็ลงข้างล่างนะครับสำหรับใครที่ถามมานะมีอีกหนึ่งอย่างนะครับที่มันจะรั่วไปคือตัวลูกกบนะครับตัวนี้ลูกกบด้านล่างนี้หน้าตาเป็นอย่างนี้เราจะซื้อเฉพาะยางก็ได้นะครับหรือทั้งหมดเลยก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะแล้วเราต้องดูด้วยว่าลูกกบเรานะครับซื้อแบบเดิมนะครับเนี่ยนะซื้อแบบเดิมลูกกบจะมีอยู่หลายแบบนะครับเราต้องดูก่อนว่าลูกกบเราใช้แบบไหนนะครับเดี๋ยวมาดูกันมาเปลี่ยนนะครับเพราะคลิปก่อนหน้านั้นไม่ว่าจะเป็นลูกลอยรั่วนะครับผมก็พาซ่อมไปแล้วซ่อมลูกลอยรั่วแล้วก็เปลี่ยนลูกลอยนะครับมาทำไว้หลายแบบเลยแล้วก็จะมีเพื่อนๆถามมาบอกว่าลูกลอยไม่ได้รั่วลูกลอยน้ำไม่ล้นนะครับแต่มีอาการรั่วยังรั่วอยู่แบบนี้นะครับเนี่ยนี่นะครับยังรั่วอยู่โอเคมาเปลี่ยนกันเลยครับมานะครับเดี๋ยวเรามาทำการถอดลูกกบกันเลยนะครับนะมันจะมีตัวนี้เราก็การถอดนะปุ๊บบิดออกมาค่อยๆถอดมาถอดได้นะครับมาถอดเลยนะครับนี่มาดูนะสำหรับตัวนี้เป็นอย่างนี้ตัวนี้เป็นแบบสวมนะครับหน้าตาลูกลอยเหมือนกันใช้แทนก็ได้นะครับหรือเราจะเปลี่ยนเฉพาะยางก็ได้เราก็ถอดยางมาอย่างเดียวนะครับถอดยางไปใส่ก็ได้นะแล้วเราต้องดูยางนะครับเราต้องลองไปปิดดูลองปิดปุ๊บได้ไหมปิดได้ปิดแนบสนิทนะครับถือว่าเป็นอันใช้ได้อยู่ที่เราเลยเราจะเปลี่ยนตัวใหม่ก็ได้หรือจะใช้ตัวเดิมก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะปิดแนบสนิทเลยนะครับเห็นนะมาทำการเปลี่ยนกันผมเพิ่มเติมนิดนึงตัวขามันผมจะเก็บไว้นะครับเพราะขามันต้องดูเห็นนะสังเกตตัวนี้มันเบียดกระถางอยู่ไม่งั้นเราต้องทำการถอดมาเพื่อจะใส่ตัวนี้นะครับเห็นนะใส่ได้ไหมใส่ได้แต่อาจจะยุ่งยากผมเลยจะเปลี่ยนแค่ตัวยางนะครับแต่ถ้าใครจะเปลี่ยนทั้งตัวหัวอย่างนี้เลยก็ได้แล้วแต่เรานะวันนี้ผมมาเน้นเอาแบบง่ายๆเปลี่ยนแค่ตัวยางก็ได้นะครับนี่นะเราก็กดเข้าไปกดมันก็จะออกมานะครับมันเป็นคล้ายสลักหนีบอยู่กดไปนี่ออกมาแล้วนะครับเนี่ยแค่นี้นี่ก็เหมือนกันมาดีตัวนี้มันเบียดอยู่ตัวนี้มันไม่ใช่สวมกดนะครับตัวนี้เป็นแบบกดนะกดกึ๊บได้เลยแต่ตัวนี้ต้องเป็นแบบสวมแต่พอดีขาฝั่งนี้มันติดอยู่มันสวมไม่ได้ฝั่งหนึ่งสวมได้อยู่นะครับไม่งั้นอาจจะต้องรื้อเดี๋ยววันนี้เน้นเอาง่ายก่อนกดค่อยๆหมุนนะครับแล้วก็เนี่ยออกแล้วเราก็มาใส่ตัวใหม่ดูหน้ากว้างเท่ากันตัวนี้เท่ากันนะครับหน้ากว้างเท่ากันแล้วเราก็ทำการใส่คืนที่เดิมนะครับใส่ไปปึ๊บกดให้มันออกมานะนี่กดโอเคกดเรียบร้อยนะครับออกมาแล้วนะเราก็ทำการใส่โซ่นะครับโซ่เราก็ใส่คืนด้วยนะโซ่เราก็จะทำการใส่คืนทำการกดเข้าไปตามเดิมปึ๊บแล้วก็ปล่อยนะง่ายๆเลยนะครับพอเพื่อนๆบอกว่าไอตัวลูกลอยน้ำไม่ล้นลูกลอยไม่เสียนะจะเกิดได้จากสาเหตุอะไรครับอีกหนึ่งสาเหตุที่น้ำรั่วลงไปข้างล่างนะครับลงโถแล้วนะจากหม้อพักก็มีตัวลูกกบตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยให้น้ำเต็มนะครับน้ำเต็มเสร็จเดี๋ยวมาดูตัวด้านล่างนะครับตัวโถนะยังมีน้ำรั่วน้ำหยดอีกไหมนะครับนี่นะครับหลังจากเราเปลี่ยนยางลูกกบไปเห็นไหมน้ำนิ่งสนิทเลยนะครับเห็นไหมไม่มีรอยกระเพื่อมไม่มีอะไรเลยมาดูน้ำนี่นะตัวยางลูกกบใหม่น้ำนิ่งสนิทเลยสำหรับใครที่ถามมานะครับลองดูนะตัวยางลูกกบเนี่ยนะตัวเก่านะตัวนี้ขอมันหลุดลุ่ยหมดแล้วนะครับก็ลองดูนี่เป็นหนึ่งสาเหตุนะครับที่ทำให้น้ำรั่วลงชักโครกเรานะ
เพราะบางคนบอกว่าลูกลอยเพราะครั้งที่แล้วผมไม่ว่าจะเป็นซ่อมลูกลอยหรือเปลี่ยนลูกลอยนะครับ วันนี้พามาเปลี่ยนยางลูกกงนะนี่หายเลยนิ่งเงียบสนิทสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ